วัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เกรซอยู่ที่ฟาเวลาของ Rio de Janeiro นะคะ ชื่อว่าโฮซิเนียก็เป็นฟาเวลาที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ ส่วนมากฟาเวลาของที่บราซิลนี้จะอันตราย ก็คือว่าแบบมีข่าวว่ามีคนเดินเข้าไปแล้วก็ถูกทำร้ายอะไรเยอะนะคะ เราก็เลยมากับทัวร์ค่ะ ก็รู้สึกปลอดภัยมากเลย ดูนะคะมีคนเหมือนกับอาร์ตเวิร์กเยอะเลยเนี้ยศิลปะที่คนขายฟาเวลาอันนี้ต่างหูนะคะ อันนี้สร้อยข้อมือ แล้วก็พวงกุญแจ มีแบบกับแมกเนตติดตู้เย็นนะคะ ก็มีพวกภาพวาดอะไรเงี้ยสวยดีนะคะ เขาลดให้เยอะเลยอ่ะ 50%ซื้อดีไหมอ่ะ ตรงนั้นนะคะ มีโรงเรียนอเมริกามองสิเหมือนกับ American International School ของบราซิล แล้วก็เป็นโรงเรียนที่แพงอันดับหนึ่ง ไม่รู้ว่าในบราซิลหรือเปล่านะคะ แต่ว่ารู้ว่าใน Rio de Janeiro ก็ 99% เป็นคนบราซิลที่รวยมากเลย เพราะว่าต้องจ่ายค่าเทอมเดือนละ $8,000 ตามที่ไกด์เขาบอกนะคะไม่ใช่ $8,000 8,000 reals บราซิลไกด์บอกว่าจะพาเราเดินขึ้นไปจุดชมวิวนะคะตามมาเลยที่โฮจิน่านะคะ เป็นชุมชนแออัดก็คือฟาเวลาก็จริงแต่ว่าที่จริงแล้วปลอดภัยมากกว่าที่อื่นเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่นี่มีกฎของเขาเองแล้วก็ถ้ามีคนขโมยของหรือว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนี่การลงโทษของเขาคือต้องตายเลยนะคะที่นี่ก็เลยปลอดภัยคนขายของบนถนนไม่มีปัญหาอะไรค่ะเพราะว่าไม่ใช่เป็นตำรวจที่ดูแลที่นี่แต่ว่ามีกลุ่มคนที่มีอำนาจที่ดูแลที่นี่ดูสิคะเหมือนกับเป็นเขาวงกตเลยถ้าไม่ใช่คนพื้นที่จริงๆนี่หลงทางแน่นอนค่ะที่นี่มีคนอยู่มากกว่า 200,000 คนนะคะดูสิคะแออัดมากแต่ว่าสวยมากเลยดูข้างหลังเป็นหินเห็นไหมแล้วก็นี่เหมือนกับเป็นเมฆอ่ะมีต้นไม้แล้วก็บ้านเหมือนกับมีสีสันสวยงามมากค่ะดูสิบางครั้งมีสีชมพูมีสีแดงสีฟ้าอะไรเงี้ยเหมือนกับสร้างสรรค์มากอะดูสิเขียวแดงฟ้าเหลืองน้ำเงินแล้วก็ดูตรงนั้นนะคะอันนั้นคือลากูนนะคะแล้วก็ถ้าแบบถัดไปที่ข้างหลังภูเขาตรงนั้นจะเห็นว่าเป็นโกปากาบาน่าซึ่งเป็นชายหาดหลักๆที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของบราซิลเรียนรสชาติใหม่นะคะยังไม่เคยลองกินลองดูเราลงมาจากดาดฟ้าแล้วนะคะตอนนี้ไกด์บอกว่าจะพาเราไปในซอกแคบๆไปดูการเป็นอยู่จริงๆของคนในชุมชนนี้ เ
ดูสายไฟสิคะคือว่าสายไฟพวกนี้นะคะคนเขาเอามาต่อเองก็คือแบบผิดกฎหมายก็คือใช้ไฟของรัฐบาลอยู่โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินนะช่องแคบๆเห็นไหมคะนี่คือประวัติของฟุตบอลโลกของบราซิลนะคะดูนะคะว่าได้ในไตแลนด์ในปี 1958ตัวนี้อีกสุดชนะฟุตบอลโลกที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะแล้วก็ 1962 ที่ชิลีแล้วก็ตอนนี้เปเล่อายุแค่ 15 นะคะตอนนี้เขาเล่นแล้วก็Opa, tudo bem? แล้วก็ใน Como é ปี que você tá? 1970 ชนะฟุตบอลโลกที่เม็กซิโก Olha, ปี 1994ไม่ใช่ภาษา o cara tem que ser democrático, tem que ser o que quiser, Roberto. ชนะที่ประเทศอเมริกานะคะสุดท้ายปี 2002 เห็นไหมประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศเกาหลีญี่ปุ่นใช่ญี่ปุ่นค่ะดูนะคะกล่องจดหมายคนที่อยู่บนถนนนี้นะคะใช้กล่องจดหมายเดียวกันหมดเลยใช้ที่อยู่ก็คือบ้านมีที่อยู่เดียวกันหมดเลยในฟาเวล่าไม่ต้องมีตำรวจคอยเฝ้าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะดูสิไม่ต้องมีใครเลยปกติเวลาเกรซเดินในริโอเดจาเนโรหรือว่าที่บราซิลก็ไม่ค่อยเอามือถือไปเพราะว่ากลัวอันตรายกลัวคนเข้ามาขโมยมือถือแล้วก็เข้ามาทำร้ายแต่ว่าที่ฟาเวล่านี้ทางไกด์เขาบอกว่าไม่มีปัญหาแน่นอนก็เลยเอามือถือออกมาแล้วก็ได้ถ่ายภาพเยอะเลยค่ะถ่ายวิดีโอต่างๆนานาแล้วก็รู้สึกปลอดภัยไม่มีคนแบบจ้องมองมือถือไม่มีคนคิดว่าเป็นแอปเปิลน่าขโมยอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกปลอดภัยดีที่ฟาเวล่ามีมอเตอร์ไซค์รับจ้างเหมือนกับประเทศไทยนะคะแต่ว่าที่นี่คือจ่ายเงิน4 reais ก็คือประมาณ25 บาทแล้วก็ไปได้ทุกที่ในฟาเวล่านะคะถนนแออัดมากนะคะคนเดินแล้วก็เสียงดังเปิดเพลงมีเพลงด้วยเนี่ยเห็นไหมถึงเวลากลับแล้วนะคะก็สนุกดีนะคะมาเดินเล่นที่ฟาเวล่าค่ะแล้วเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะกลับไปที่ตอนนี้เกรซอยู่แถวอิปาเนมานะอิปาเนมาโกบากาบานาก็คือจะนั่งรถเมโทรนั่งรถใต้ดินแล้วก็จะลงเดินกลับบ้านไปค่ะง่ายๆเดินทางสะดวกก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาวันนี้แฮปปี้ทริปโฮซินยาเป็นทริปที่สนุกมากนะคะก็เดินใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงด้วยกันกับไกด์เป็นกลุ่มเล็กๆเดินไปด้วยกันก็สนุกนะคะวิวสวยอ่ะเป็นเหมือนกับชุมชนแออัดที่มีสีสันมีเหมือนกับมีสไตล์ของเขาเองอะค่ะเขาตกแต่งบ้านของตัวเองอะไรอย่างนี้แล้วก็เมื่อกี้ที่ออกมาจากโฮซินาออกมาประมาณ 4:30 4:45 แล้วไกด์บอกว่านี่เป็นช่วงที่อันตรายมากเลยเพราะว่าประมาณช่วง 4 โมงกว่าๆทางคนที่ดูแลโฮซินาก็คือพวกแก๊งอะค่ะเขาจะออกมากับปืนแล้วก็มาดูสถานที่ว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ยก็คือเราเป็นกลุ่มต่างชาติสุดท้ายเลยที่ออกมาจากโฮซินาเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเที่ยวโฮซินาก็แนะนำให้มากับทัวร์ไกด์จะดีที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดไม่เสี่ยงค่ะขอบคุณมากนะคะทุกคนที่ดูวิดีโอนี้ตอนนี้ถึงเวลาดื่มเบียร์แล้วขอบคุณค่ะบ๊ายบายเจอกันสวัสดีค่ะ